Thailand. Okay, the first question is how was your preparation for tomorrow game, coach? คำถามแรกนะครับความพร้อมของทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างครับまずタイ代表監督として最初のゲームになりますし、自分が招聘していただいたことに対して大変感謝していますし、明日のゲーム、ベストなゲームを、限られた準備期間でしたけれども、全力を尽くして、タイ代表のために戦いたいと思います。ครับก็ก่อนอื่นนะครับตอนนี้ต้องขอบคุณทางสมาคมนะครับที่ตัดสินใจเลือกให้แกมาทำหน้าที่ในตรงนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งขันนัดแรกที่จะได้กลุ่มทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ตอนนี้เวลาเตรียมความพร้อมก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็จะทำให้ความสามารถที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะแข่งกับในวันพรุ่งนี้แล้วครับ So first of all, the coach wanted to thank FA Thailand for appointing him as the national team head coach. Although there's very little time for preparations, but he's very ready and he's fully prepared for tomorrow's game. โอเคสำหรับคำถามต่อไปนะครับขออนุญาตให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านถ้าจะถามขอพูดชื่อและต้นสังกัดก่อนนะครับพี่ออดี้เชิญครับฮัลโหลบอมปักบูทีวีตอนนี้นิชโนเลือกกัปตันทีมได้ยังครับ幸いなことにFIFA でだけではなくて、代表チームは1週間準備をすることができました。その中で一番長くで、チームの最高齢であるキャリアも非常に高いチャンプにお願いをしています。こうして隣に座ってもらっているのもキャプテンとして、おそらく初めての仕事になる。ครับก็ครั้งนี้นะครับสืบเนื่องจากว่าทีมชาติของเราครับได้มีโอกาสเก็บตัวก่อนสัปดาห์หนึ่งก่อนที่จะเข้าฟีฟ่าเดย์นะครับก็ได้ดูลักษณะนิสัยของแต่ละคนมาก็ในรอบนี้นะครับจะขอแต่งตั้งทางพี่ศิวรัตน์นะครับเนื่องจากว่ามีประสบการณ์แล้วก็มีแคริเอร์ค่อนข้างเยอะให้มาเป็นกัปตันทีมใน2นัดนี้ก่อนนะครับก็คิดว่าจะเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวด้วยแต่ก็พยายามช่วยสนับสนุนให้เจ้าตัวทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถครับ So the question was about how Nishino selected the captain for the national team, and the answer is Nishino has selected Mr. Sivalakte Suman or Cham here as the national team captain. Nishino had 7 days preparations before the FIFA days period, and he has observed the characteristics and the attributes of certain players that have the potential to be the captains, and at the end he has selected Sivalak because of his characteristic and experience with the World Cup clubs and the national team. タイの日本語メディアの長澤と申しますけれども、2点伺いたいと思います。率直に現在の、短い準備期間になりますが、手応えという点と、あと、これまでタイの選手たちと寝食を共にされてみて、どんなことを彼らの姿を見て感じられ、西野監督が感じられたのかというのもしあれば教えてください。ครับก็จากทางญี่ปุ่นนะครับก็ได้สอบถามมาว่าตอนนี้ลักษณะการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างแล้วก็จากที่ได้มาทำความรู้จักกับนักเตะไทยครับรู้สึกยังไงบ้างครับもちろん今までSo the question was about how is the Nishino's preparations for tomorrow's game, and how have the training camp been and preparation for tomorrow's match. まず一人一人非常にポテンシャルはもちろん想像以上に持っているなという感じはしましたし、自分が、当初33人候補を選びましたけれども、非常に若い選手の中でも可能性のある選手がたくさんいるということに気がつきました。でただやっぱり経験がないなっていうことですね。国内のリーグなかなかアジアとか世界とかっていう形で見据えた中でまだまだ、そういう中でやってはいないな、経験が、本当に足りないなっていう感じはしましたけども、一人一人の力というのは非常に可能性を感じました。ครับก็ก่อนอื่นนะครับจากการที่ได้สัมผัสผู้เล่นหลายๆคนนะครับก็คือนักเตะของเราแต่ละทีมชาติไทยแต่ละคนนะครับก็มี potential สูงมากเหมาะที่จะสามารถ
ก้าวไปได้มากกว่านี้ด้วยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อสมัยที่เรียกตอนที่ยังมี33คนอยู่นะครับก็ได้ลองดูมาบ้างแล้วก็มีผู้เล่นอายุน้อยๆหลายๆคนครับที่มีความสามารถเช่นเดียวกันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อาจจะยังขาดเรื่องประสบการณ์อะไรที่ออกนอกเวทีในเอเชียอะไรลักษณะนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยืนยันว่าผู้เล่นแต่ละคนมีความสามารถมากครับ文化的なのかサッカー界だけでは多分ないと思うんですけど、先輩をこうが舞うというか非常にこう先輩をリスペクトしながらこういやそれじゃダメだよっていうことは伝えてます。同じレベルでみんなでこう同じ代表チームの中で先行してるし、それは自分をどんどん出さないとチャンスがあるようでないよっていうことも伝えています。ครับก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ใช่ในเฉพาะวงการฟุตบอลอย่างเดียวนะครับที่เหมือนว่าพอนักเตะที่เข้ามาใหม่ๆก็จะมีความเกรงใจรุ่นพี่บ้างแล้วก็ไม่ค่อยกล้าแสดงความสามารถออกมาให้ได้เต็มที่ครับแกก็เลยมีการแนะนำไปแต่โดยเฉพาะผู้เล่นที่อายุน้อยๆนะครับว่าอย่าคือตอนนี้เรามายืนในตำแหน่งเดียวกันเป็นผู้เล่นคนหนึ่งเหมือนกันก็อยากให้เหมือนก็แน่นอนว่าต้องเคารพอยู่แล้วแต่ก็แสดงความสามารถให้ได้เต็มที่เพราะโอกาสก็ไม่รู้จะมามีทีเมื่อไหร่ครับこれは下のカテゴリーだったらあってはある状況かもしれませんけど A 代表ではこういう状況は、少なくともなくしていかなければいけないですしもう今までやってきた自分の世界と比べることではないと思いますけどやはりもう自分をどんどん主張していくようなプレーっていうのが増えていかないといけないと思います。ちょっと自分をこう押し殺して、先輩をというような感覚がなんとなく感じます。คือในการแข่งขันที่ระดับต่ำกว่านี้ครับมันก็อาจจะมีการลักษณะอย่างนี้ได้ครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในการแข่งขันทีมชาติชุดใหญ่นะครับซึ่งทุกคนต้องแน่นอนว่าต้องเคารพรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ก็อยากให้แสดงความสามารถมีความมั่นใจกล้าที่จะเล่นออกมาได้ครับซึ่งตรงนี้ก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็นักเตะวัยหนุ่มจะต้องก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้ครับ So Mr. Nishino has said that the preparations for the camp has been well and from what he have observed from the training camp, when we had 30 players, there were a lot of potentials in the squad, a lot of young players and experienced players. And what he wanted to tell the younger players who were in the squad is that to express yourself, to express your abilities, because although that you may be younger than those senior players who have been here before, but he wants them to express themselves and try to step up. And at the same time pay respect to the senior players, but also to show and express yourself to the fullest potential. จากมติชนครับผมจะถามว่าผลงานในช่วงล่าสุดที่ทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามเนี่ยมันไม่ค่อยดีมีวิธียังไงในการจะปลุกใจลูกทีมให้กลับมาเอาชนะในเกมนี้บ้างครับキングスカップでの試合っていうのが直近の結果だと思います。バンコクでホームでやりながら、敗戦をしてしまったっていう結果、自分自身も何度もビデオで繰り返し見ました。今回招集したメンバーが出場しないっていうメンバー的なこともありますけれども、内容的には互角に戦っていたと思いますけれども、やはり今これをタイだけではないと思いますけど、得点力不足っていうことが特にタイ代表には感じます。そういう攻撃的な選手、ほとんど T1 のリーグを見ましたけれども、大体センターフォワードにいる選手が外国籍の選手で、有望な若いあるいは有望な経験のあるストライカーもみんな横にのポジションに侵されてしまっている、なかなか育たない環境が特に T1 のリーグにはあると思います。そういう中でストライカーを探すのは非常に大変でした。ครับก็ก่อนอื่นนะครับจากทางแกครับได้ดูเทปการแข่งขันของเราในคิงคัพมาแล้วครับก็คิดว่าตัวผู้เล่นก็อาจจะครั้งนั้นกับครั้งนี้แตกต่างกันไปบ้างครับแต่โดยรวมที่เท่าที่แกดูเทปมาการแข่งขันมาครับเราไม่ได้เป็นรองอะไรสักขนาดนั้นทีเดียวครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมาพูดถึงจุดที่เรายังค่อนข้างอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอก็คือการทำประตูในตรงนี้ครับซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาครับแกก็ได้ดูเกือบทุกทีมในไทยลีกในทีหนึ่งนะครับก็คิดว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แค่เป็นปัญหาที่ประเทศไทยอย่างเดียวแต่ก็เป็นเกือบทุกประเทศในเอเชียที่โดยทั่วไปแล้วตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับจะใช้เป็นคนต่างชาติอยู่แล้วก็กองหน้าที่เป็นคนไทยจริงๆจะถูกขยับไปเล่นด้านข้างซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้จนช่วงเวลาที่ผ่านมาครับก็
ยังไม่สามารถเลือกกองหน้าที่ถูกใจได้สักคนเลยครับ So the question was about how does Nishino thinks about the recent result between Thailand national team and Vietnam. So Mr. Nishino has said that during the Kings Cup, we were, although we have lost that match, but we were not the weaker team. He thought that we were both sides played well, but the problem that we had with our team was the finishing in the final third. We could not score, and that's the problem with the current state of the national teams. And if you can observe, also that's the big problems with countries in Asia that you cannot find suitable strikers for the national team. Yeah. まあ、答えになってないと思いますね。ก็อันนี้ขอโทษด้วยอาจจะตอบไม่ตรงคำถามสักเท่าไหร่ครับ まあ、だから全員で向かわなければいけないということなんですね。今ストライカーに誰かに依存するっていうことがなかなか難しいので、まあ、全員でやっぱりそういう意識を高めていく、たくさんチャンスを作っていく、まあ、そこで誰が得点ができるかっていうことは望んでない。全員に対してやっぱり少しアグレッシブに攻撃的に入る必要はあるんじゃないかっていうことが。แต่ก็ตอนนี้ครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับก็คงจะไม่คาดหวังอยู่ที่กองหน้าหรือตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับก็ตอนนี้พยายามปลูกฝังให้ทุกคนพยายามพุ่งเข้าหาขอบเขตโทษแล้วก็พยายามสร้างโอกาสในการทำประตูแล้วก็ไม่ว่าจะตำแหน่งใดก็ตามก็สามารถทำประตูได้ครับ So just in addition to that, Nishino said that it's not up to the strikers, but he wants everyone in the team to be able to be in the final third and score. Not only the striker, the midfield and the defenders can do all that work and help each other as a team. คำถามต่อไปเพื่อให้พี่แชมป์ได้ไปเตรียมตัวกับการซ้อมนะครับคำถามต่อไปเป็นขอเป็นของพี่แชมป์นะครับศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับด้านหลังครับไทยรัฐครับ ครับสอบถามว่าหลังจากที่ได้รับการมั่นใจบ้างจากบัญชีครับพี่แชมป์เองคาดหวังกับตัวเองยังไงบ้างครับในการถ้าเกิดว่าได้โอกาสจากบัญชี ก็ครับโดยส่วนตัวก็จะมุ่งมั่นให้เต็มที่นะครับแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ So the question was how does Mr. Sivalak here and he feel about being the captain and his expectations. So Mr. Sivalak has said that I'm very happy and very honored and he's very determined and motivated to do well for the national team. For the player. Anyone for the player? จากตอนทีมครับที่แชมป์จะไม่ลงสนามในวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าได้โอกาสตรงนี้ได้เรียนรู้อะไรจากเราเวียดนามบ้างครับก็เวียดนามก็เป็นทีมที่เก่งนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ดีนะครับแต่ว่าในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอันนี้ครับมันก็มี8นัดนะครับเป้าหมายของเราก็คืออยากจะเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกนัดเนี่ยก็สำคัญต่อเราทุกนัดนะครับพวกเราก็อยากจะทำให้คนไทยมีความสุขนะครับในทุกๆนัดครับผม The question was how does he feel about the Vietnam national team? Cham here has said that Vietnam is a very good side, but in this World Cup Qualifiers campaign we have 8 matches to play. All are very important and all that we have to give significant importance to, and he looks forward to it. Last question for the player. Last question. Anyone? โอเคพี่แชมป์สามารถไปเตรียมตัวซ้อมก่อนได้ครับ
ครับซึ่งการแข่งขันในระดับนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเองก็ตามทีมงานโค้ชหรือทีมสตาฟก็ตามครับย่อมมีความกดดันตรงนี้อยู่แล้วครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามยิ่งเราเป็นคู่แข่งโดยตรงและมีความกดดันมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งตอบแทนคืออยากคว้าชัยชนะในเกมนี้แล้วก็เพื่อที่จะได้ยินดีแล้วก็มอบความสุขให้ทุกๆคนให้ได้ด้วยครับ The question just now was about how does he feel about the pressure of playing against Vietnam. So Mr. Nishino has said that in this group phase we are drawn with 4 ASEAN teams. So the players, he can feel from the players that they are very determined and motivated to do well in these matches. And of course, he has, since he has joined the national team setup, he has learned that Vietnam has immensely improved in the past recent times in all other age categories. But of course, there's an immense amount of pressures to the staff, the coach, and the players. But he wants to take that pressures and make it motivations to win. Okay, last question. フリーランス佐々木です。すごくこの地区のツートップが初戦でぶつかるということで、ASEAN 地区のツートップが初戦でぶつかるということで、日に日にすごくやっぱりご自身もさっき言われてたんですけど、ヒートアップしてきてる感じがするんですけども、その中で、ベトナムが、練習にしても、メディアにしても、基本的にはこういう全て公開という中で、タイはやっぱ非公開練習されたりだとか、メディア今まで分からなかったプレッシャーなのか、なんかお話しいただける範囲で聞かせていただけないでしょうか。ก็สืบเนื่องนะครับว่าการแข่งขันนัดแรกในครั้งนี้ครับเป็นการปะทะกันโดยตรงระหว่าง2ทีมที่ค่อนข้างอาจจะเป็นผู้นำในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็เมื่อกี้อย่างที่ทางโค้ชได้พูดมาแล้วครับว่าก็พอมาที่นี่ก็ได้เหมือนยืนยันอีกครั้งนึงว่ารู้สึกครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ยังได้ไหมครับ報道そうクローズにしてる気持ちは全くないんですけども、選手は全くそういう緊張感だとかそういうものは持ってないですし、あるとすれば私自身に多少僕は素直に答えてるところもありますし、さほどクローズしてるわけではない気はしてますし、そういう雰囲気があるとすれば私自身だけにあると思います。ครับก็ก่อนอื่นนะครับความจริงโดยส่วนตัวแล้วมันไม่ได้รู้สึกถึงว่ามีความกดดันเลยต้องพยายามแบบโค้ชคนเดียวอาจจะเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆเท่านั้นครับแล้วก็ที่ผ่านมาคือเราก็ไม่ได้ซ้อมปิดตลอดเวลาก็ยังมีเปิดให้สัมภาษณ์มีบางครั้งที่เป็นแบบนักข่าวของทางเวียดนามมาสัมภาษณ์แกก็เคยตอบไปบ้างอะไรอย่างนี้ก็โดยส่วนตัวคิดว่าไม่ได้รู้สึกว่าจะปิดอะไรต่อสื่อขนาด